สบายดีมื้อนี้แอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับ AutoText หรือว่าคำอัตโนมัติเนาะก็คือเวลาเราพิมพ์คำย่อแล้วปรากฏเป็นคำเต็มแบบนี้ตัวอย่างอาจจะพิมพ์คำว่าสปป.ลาวแล้วปรากฏเป็นคำเต็มสาธารณะจนฮอดวัฒนถาวรหรือว่าสทับขแล้วเป็นสวรรณเขตวดปวันเดือนปีบมขบ้านเมืองแขวงเนาะตัวอย่างวิธีเฮ็ดก็ง่ายๆก็ทาสีเอาข้อความที่ต้องการคลิกขวา Copy เข้ามาที่ไฟล์เลื่อนหา Option เข้ามาที่ Proofing เลือกที่ Auto Correct Option จากนั้นพิมพ์คำย่อไปตัวอย่างสปปลเนาะ Add เนาะจากนั้นโอเคถ้ายังบ่ได้แสดงว่าอาจจะต้องมีการเซฟก่อนปิดเทื่อหน้าแล้วกลับมาเปิดคืนลองคำต่อไปวรรณเขต Copy Option เนาะพิมพ์สทับขสทับขโอเคแอดเข้าไปโอเคต่อมาวันเดือนปีไฟล์ Option Grouping Auto Correct Option วดปแอดเข้าไปแล้วโอเคต่อมาคำสุดท้ายบ้านแขวงเนาะ Copy ไฟล์ Option Grouping Auto Correct Option ใส่บมขโอเคจากนั้นลองปิด Microsoft Word แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ทดสอบพิมพ์คำเหล่านั้นสปปล Enter โอเคเราก็จะได้แบบนี้ตัวอย่างสทับขโอเคบมขวดปโอเคตอนนี้ก็จะเห็นเราประหยัดเวลาในการพิมพ์แทน